วันนี้คอมมี่จะมาแนะนำสายชาร์จเร็วตัวใหม่ถักด้วยไนลอนแบบแบนหัวชาร์จแบบเมทัลลิกทรงโล่อัศวินสวยงามเหมาะสำหรับผู้ใช้สมาร์ทโฟนที่ต้องการคุณสมบัติ Full Option ทั้งด้านความเร็วในการชาร์จแบบ Quick Charge 3.0 และด้านความแข็งแกร่งทนทานยืดหยุ่นสุดๆงอได้ถึง 5,000 ครั้งเลยค่ะสายชาร์จซิงค์ Alloy USB Data Cable รุ่น DC242 มีมาให้เลือกถึง 3 หัวคือ Micro กับ Lightning ปล่อยกระแสไฟได้สูงสุด 2.4 แอมป์และหัว Type C ที่ปล่อยกระแสไฟได้สูงสุดถึง 3 แอมป์เปิดกล่องออกมาก็จะเจอสายที่มีความยาว 100 เซนติเมตรโดยในสายรุ่นนี้มี 2 สีได้แก่ สีดำและสีเทาตัวหัวชาร์จเป็นอลูมิเนียมวิธีใช้งานสำหรับสายไมโครเสียบหัวชาร์จด้าน USB Type A เข้ากับที่ชาร์จไฟมือถือหรือแบตสำรองและเสียบหัวชาร์จด้านไมโครเข้ากับมือถือวิธีใช้งานสำหรับสาย Lightning เสียบหัวชาร์จด้าน USB Type A เข้ากับที่ชาร์จไฟมือถือหรือแบตสำรองและเสียบหัวชาร์จด้าน Lightning เข้ากับมือถือวิธีใช้งานสำหรับสาย Type C เสียบหัวชาร์จด้าน USB Type A เข้ากับที่ชาร์จไฟมือถือหรือแบตสำรองและเสียบหัวชาร์จด้าน Type C เข้ากับมือถือนอกจากนี้สายชาร์จรุ่น DC242 ยังสามารถถ่ายโอนข้อมูลผ่านคอมพิวเตอร์ได้อีกด้วยค่ะสำหรับใครที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผ่านช่องทางเหล่านี้ได้เลยค่ะ